พระวิษณุหรือพระนารายณ์คือมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ทำหน้าที่คุ้มครองและรักษาความสมดุลแห่งจักรวาลพระองค์ทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณธรรมและความดีงามบรรทมอยู่ณเกษียณสมุทรเหนือพระยาอนันตนาคราชโดยมีพระแม่ลักษมีพระชายาผู้เป็นเทวีแห่งความมั่งคั่งและโชคลาภอยู่เคียงข้างเสมอเมื่อใดที่โลกเกิดความวุ่นวายหรือถูกอสูรคุกคามจนเสียสมดุลพระวิษณุจะอวตารลงมายังโลกมนุษย์ในปางต่างๆเพื่อปราบปรามยุคเข็นและฟื้นฟูความสงบสุขให้กลับคืนมาอวตารปางที่สำคัญและเป็นที่รู้จักกันดีที่สุดคือพระรามในมหากาพย์รามายณะและพระกฤษณะในมหาภารตะซึ่งทั้งสองปางล้วนเป็นต้นแบบแห่งวีรบุรุษผู้ทรงคุณธรรมผู้คนจึงเคารพบูชาพระวิษณุในฐานะผู้พิทักษ์รักษาและเป็นผู้ประทานพรให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขความเจริญรุ่งเรืองและชัยชนะเหนือหมู่มารและอุปสรรคทั้งปวงการบูชาพระองค์คือการยึดมั่นในหนทางแห่งความดีงามเพื่อให้ชีวิตพบเจอแต่ความสงบสุขและความเจริญและชัยชนะเหนือหมู่มารและอุปสรรคทั้งปวง